เคค่ะ น้องเป็นอาการอย่างนี้นะคะ ก็คือให้ทำแบบนี้1 2 3 4 5 6 7 9 10หายแล้วแป๊บหนึ่งหายอีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 9 10หายเลยเห็นไหมหายไหมหายแล้วนี่เก่งมากเลยนะคะ ถ้าน้องมีอาการแบบนี้ก็ทำแบบนี้ก็หายแล้วนะคะโอเค